เอฟเฟกต์ซูมเฉพาะใบหน้าเหมือนกับ TikTokแอป CapCut สามารถตัดต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับมีเพื่อนๆได้สอบถามเข้ามานะครับว่าอยากจะตัดต่อคลิปเต้นนะครับให้มันเหมือนกับจับเฉพาะใบหน้าที่อยู่ในแอป CapCut จะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยต้องมีคลิปเต้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีแล้วไปลุยกันเลยครับเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลือกคลิปวิดีโอที่เราเต้นนะครับลักษณะคลิปนี้นะครับผมก็จะถ่ายอัตราส่วน1:1นะครับแต่ก่อนจะทำปรับไปใส่ใน TikTok ซึ่งสัดส่วนใน TikTok จะขนาด9:16ที่เป็นแนวตั้งนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนไปทางขวาหาคำว่ารูปแบบนะครับพอได้รูปแบบก็เปลี่ยนเป็น9:16แบบนี้นะครับจะสังเกตว่าจะมีสีดำข้างบนกับข้างล่างเราใช้2นิ้วนะครับในการขยายคลิปของเราให้เต็มเอาให้เต็มแบบนี้ไปเลยนะครับให้เห็นเฉพาะใบหน้านะครับจากนั้นก็กดกลับไปได้เลยครับซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมจะทำการ track นะครับหรือว่าจับเฉพาะใบหน้านะครับไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาก็จะให้ตำแหน่งของใบหน้ามันอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมีตัวช่วยนะครับเป็นไฟล์ที่เหมือนกับเส้นตารางนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วก็เอามาทำกับคลิปนี้ได้เลยครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปเพิ่มไฟล์นั้นนะครับไปที่คำสั่ง overlay นะครับแล้วก็ไปเพิ่ม overlay นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกเป็นโหมดของรูปภาพก็จะเป็นรูปนี้นะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มเข้าไปจะเป็นตารางลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆใช้2นิ้วนะครับในการซูมให้เต็มจอไปเลยนะครับก็จะมีเส้นตารางให้เรากะได้เลยนะครับว่าเวลาเราขยับไปตรงไหนก็ให้มันอยู่ในสัดส่วนตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดึงเส้นตารางให้ครอบคลุมก่อนเนาะพอได้แบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆโฟกัสในส่วนของสันจมูกนั่นเองนะครับก็จะได้จับจุดง่ายนั่นเองเนาะก่อนเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆไปแตะคลิปที่เป็นคลิปเต้นก่อนนะครับแล้วก็ไปเพิ่มคีย์เฟรมนะครับเพิ่มแค่จุดเดียวก่อนนะครับจากนั้นเพื่อนๆใช้2นิ้วนะครับในการดึงให้สันจมูกมันไปอยู่ตรงจุดที่เป็นกึ่งกลางของเส้นตรงนี้พอดีนะครับมันจะได้จับง่ายเนาะถ้าเราเคลื่อนไปแล้วจมูกให้มันตรงนี้พอดีนะครับใช้2นิ้วนะครับขยายในส่วนของสัดส่วนตรงนี้ให้มันง่ายนะครับแล้วค่อยๆเลื่อนไปครับจมูกหลุดแล้วดึงลงมาครับให้อยู่สันจมูกอยู่ตรงนี้พอดีขยับไปนิดนึงหลุดก็ดันเข้าไปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดคลิปนะครับขยับครับจมูกหลุดดึงเข้าไปหลุดอีกแล้วดึงเข้าไปนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆตึ๊บจมูกขยับนะครับเดี๋ยวเราทำจนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนท้ายกันนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเพื่อนๆก็เลื่อนกลับมาครับลองดูครับเห็นไหมครับก็จะเหมือนว่าพื้นหลังมันขยับแต่ว่าใบหน้าเรายังอยู่ตำแหน่งเดิมนั่นเองนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้งานเราก็แค่ลบโอเวอร์เลย์ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็แตะที่โอเวอร์เลย์นะครับหรือถ้าแตะไม่ได้นะครับถ้าเราอยู่ในข้างนอกแบบนี้เรากดที่คำว่าโอเวอร์เลย์แล้วกดที่รูปนะครับจากนั้นก็เลือกลบทิ้งไปได้เลยครับก็จะเหลือแต่รูปที่ไม่มีเส้นตารางนั่นเองนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็เอาไปตกแต่งตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยใส่เอฟเฟกต์หรือว่าไปใส่เพลงอื่นๆต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปนั่นเองนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ Export ออกไปใช้งานซึ่งในฝั่งของ iOS ตรงนี้นะครับสามารถที่จะกำหนดความละเอียดและก็อัตราเฟรมเรทได้เลยครับ
จากนั้นเพื่อนๆก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู before กับ after กันดีกว่าครับ Just because they're about to blow. Just because they're about to blow. เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาเทคนิคที่เป็นเหมือนกับเอฟเฟกต์ซูมใบหน้านะครับคล้ายๆกับ TikTok เอามาลองตัดต่อในแอป CapCut นั่นเองนะครับลองเอาไปปรับสัดส่วนตรงไหนที่เพื่อนๆอยากจะเอาแทร็กหรือว่าอยากเอาไปติดตามนะครับอยากจะเอาใส่ในส่วนของเอวส่วนของลำตัวก็ได้นะครับแค่เปลี่ยนจุดเท่านั้นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ